ค่ะบ้านขอเล่นกี่นาที10 นาทีค่ะ10ใช่ค่ะเราบ้านซ้ายมือที่อยู่ซ้ายเอียงเนี่ยจอดนึ่งนานก่อน ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วค่ะ ขอเล่น10 นาที เราค่อยดูว่าจอดตรงไหนได้บ้าง ก็จอดตรงถนนไปเลยสิคะ